มันก็น่าตะกายมิลาทวนใส่เฮไม่ตรงอีพิโซดเขามันก็น่าเลือดนะจำจูนี่นะจำดาแล้วว่ามีให้ assumptions อันนี้รานะตรง assumption ก็เรียนนะ conclusion กงเลยกี่กังขัดลำเขาอันนี้เรียนนะลัดสารรบไหมเขาเรียนนะกังขัดลำเขาอันนี้ลุงนิงเขากุมตีนะควงดีที่แต่นะก็ขัดรบไหมกังขัดลำเขาอันนี้เรียนนะ comment นี่รานะตรง assumption เขาละ conclusion กงเลยกี่ไอ้สมัยดูกุมมดูนี่กี่ก็ตรงตาดูให้ดีกี่ก็ไม่ดูก็ไม่จ่าดีกี่ก็ไม่สาบไม่ได้ให้ดีกี่แต่นะอันนี้รานะตรงมักกุมเขาละอันนี้รานะรำกัขันเขาไรกังขัดลำไทยมักเขาไร clarify สุมักเขา understand สุมักเขา communicate สุดๆมักเขาอันนี้รานะตรง assumption เขาไรนี่รานะตรงมักกุมเขาละกังขัดลำเขาอันนี้ละสารเราไม่ตรง consequence ไม่ตรงไงมักไม่เหตุวินัยบ่ไม่เหตุวิเจงกุริสาบมตรงเจ้ากุมสุรบมตรงโซตมิลำให้อากายรวงไม่ society เจริญรวงไม่ society เขาไม่เหตุไปนะสุปิเจงกุรินะกัดไทยเราวิธีไงปงเงยเดนะใส่ไม่ตรงลำให้สักวงตัวตรงเงคุณน่ะ risk ไปนั่นไงกังขัดตรงลำเขาอันนี้อุราอันนั้นตรง assumption กุรินะกังขัดลำเขาลัดซ้ำไหมกังขัดลำเขาก็ขัดนะอันนี้กุ้งควงดีที่นะอันนี้ร้านนั้นลุงนิงเขาลาลงนะบัมไม่ก็ไม่เหริกส์ไปนะไหนไม่ต้องริกส์ให้อันนี้ซ้ำก็เขา misunderstanding create ช่วย conflict แล้วไอ้ละลุงไม่ตีไงเท่าnegative consequences อันนี้ personal relationship เขา professional relationship เขาขาเล็กขาดก็เขาไปนะไงมั่งไม่ negative consequences อันนี้มีเหตุนะบ้างไหมมีปังเขาตายใส่ไอ้ที่น่ะ point กันเซ็กซาโลนี้ number one ไม่ assumption เรื่องนั้นตัวบุยสูบสาธิต misinterpretation of intentions กังขัดปุยรอยกังขัดปูรินะไงฮักมีตานปัดนี่มีตรง intention แต่ใจอันนี้เรื่องนั้น misinterpretation เลย assumption เขาเรื่องนั้นกังขัดลำเขาอันนี้ลัทธิไปแย่งเขาไว้อันนี้อุรานะตรงมักกุมเขาเรื่องนั้นกังขัดตรงตาลำเขาอันนี้ก็เมนสูลัทธิสูเราเขาเรื่องนั้นไปนะสูเขาเรื่องนั้น misinterpret ช่วยไงนี่มีตรงไงสักมีตรง intention แต่ใจ misinterpret ช่วยไม่กุมนะสูบไงเขาอันนี้ตรง society รวมไม่ society มันก็ได้เจริญรวมไม่ society ได้เท่านี่ไม่ตัวนี้นะสัตว์พัดเก็บบ้างเหี้ยกังขัดตรงไงมี intention แต่ใจนั่งรานะตรง assumption กุริสักสีนะให้ดีนะให้ก็ไม่ตัววิศวะให้ดีกี่ตัวนะอันนี้รานะตรงก็ไม่เลยนะก็ขันนะบ้างมีตัววิเจ้าตัวไม่ตายไทยนี่นะ understand สุนีนะ clarify สุนีนะตัวขัดสิ่งกระสูมักตัวก็ไม่กี่กระนั้นตรง assumption กุรินะก็ขัดลำเขาก็สารบตัวไม่ตาย misinterpret ใช่ไหมไม่ตรง consequence หรือตัววิศวะที่ unnecessary resentment frustration damage relationship ให้กูอันนี้เขาตีเท่ misinterpretation นะก็น่าสุภาพกัน number two งั้นขัดลำเขาอันนี้เรื่องนะ assumption เขาเรื่อง conclusion สุดเลยกี่สารเรามีตัววิจัยก็ใส่ดีกี่ number two คือเรื่อง bias and prejudgment อันนี้ให้งั้นขัดลำเขาก็ไม่รำพูดลุงวงตรงไงไม่เราไม่จัดกุมตันเนี่ยถึงสมัย biasness เราไม่ก็ได้ stereotypes ว่ามีให้เฮราไม่ตัวกุมตันตรงที่หายก็ไม่พูดที่ตัวก็ไม่กายจัดที่ตัวกุมตันนี่แต่ถึงสมัย past experience เท่าไรเขาก็ไม่กุมเราก็ต้องโดยที่กุมไม่ไอ้ classmate สุบเหมือนกันเขาที่กุมตำรูหูทุกที่ก็ไม่พูดดีกี่ไม่พูดดีกี่ทุกกุมไม่นี่อันนี้ตรง bias คันนี้อันนี้ตรง prejudgment ไม่น่าคนนี้นะอันนี้ก็ขัดลำเขา assumption สุดเลยกี่ตัวละสาตันเถอะไม่คุยตัวมี problem ที่บ่สาธิต relevant เท่าตรง current situation เราไม่ได้ individual เท่าก็ไม่พูดนะเท่าตานะบ้างไหมเท่าสูนะบ้างไหมเท่าก็ขันนะบ้างไหมก็ไม่ได้สับปะนะบ้างไหมตา relevant ชั่วโมงนู้นนะนั่งเรียนนะนั่งตรง biasness นั่งตรง prejudgment นายพี่เจงคุยนั่งขัดลำเขา assumption ส่วนสายที่ท่ากุมไปกันเขา unfair treatment ไม่ prejudgment ตรงจารีนะตะบุยตรงสุโบตี unfair treatment เขาเรียนนะ stereotypes แต่ถุยเก่าเท่าตรง stereotypes นี่ก็ไม่จาดีด้าเขาไม่ไกลท่อก็ไม่ตัวก็ไม่จาดีด้าตัวไม่นี่
ก็ไม่ยาดีด้าแต่รวงไม่ยาตัวนี้ก็ไม่ยาดีด้าตัวนั้นสาม stereotypes ก็ไม่ให้ตีไกเล่าตัวก็มาตัวนั้น inclusivity เขาเรียก fairness ที่มาเล่าตรงจีนั่นให้ number 2 point number 3เขาเรียกไม่ก็ไม่ตัว assumption เขาเรียกขลังก็สารรับวิจารณ์ erosion of trust ขันเลขาเขาลุ่มไม่ได้เขียนตัวกันไก่บ่มตรงเทียไม่ต้องให้เรนะก็นั่นไม่กูบอกดีกี่กังขาเรนะลุงนึงจังชิบชิมนะกายฮักพิจารณาบ่ไม่ได้ก็ไม่ชูบ่ไม่ดูก็ไม่ดีด่าแต่นะก็ไม่ตามบ่ไม่ได้ก็มั่งสิเนี่ยให้กุมสนุกตรงนี้กี่ตัวก็ไม่ดีกี่ตัวก็ไม่ชูบ่ไม่ได้ก็ต้อง uniqueness ตัวเป็นไหนที่นะตัวเป็นตรง vision ไหนที่นะตัวเป็นตรง goal ไหนที่นะตัวเป็นตรง seriousness สักไหนที่นะตัวเป็นตรง expected outcome ไหนที่นะก็ไม่ได้ตามบ่ตัวอังตอนสามมันจะตัวถ่ายลงนี้มั้งต้องผมถ่ายมันนะสุราบก็ให้คุณที่ตัว trust แต่ assumption ตัวนี้นะก็ไม่ได้นะทราบไปกันก็ตัววิสุทธิ์ที่อันนี้ก็ขาดตรง relationship ไปนั่นตีกระบุโลที่นะตีกระบุใครไปกันก็ตัวขาดตะลุมไม่ได้นายดำขึ้นนะนี่ก็มากันเขาขาดตะลุมไม่มาก็ที่กลุ่มแท้ society จนจำและจำแต่ลงดนุนในตัวหอมขึ้นให้เหตุทุกไม่ปัดได้ไม่กระทุ่มไม่ point แท้ปัดได้ไม่คนนั้น limited perspective เต่าให้นังร้านตรง assumption เขาไรนังร้านตรงมากุมเขานะกังขาริตานบ่ไม่ตาลำแต่นังลัดสาเท้าเทใส่ที่ตัวกังขาดปูรีปีรินะตานนะบ่ไม่ตัวตานตรง full picture ก็ตรง full context ที่ตัวนังไทยจัดนี่ตัวหอมที่ก็ไม่ได้ตานบ่ไม่ตาลำไว้แต่นังไทยจัดนี่ตัวหอมโอเคไม่ไทยมักบอกเขาตัววิสุทธาที่กินนังเรนะก็ขันนะบ่ไม่แต่ incorrect decision นังตรงแต่ very very limited perspective สุปนีตัวมีฮะตาวไม่limit ปัจจัยไม่ point เขา limited perspective ไม่ assumption สมัยเรียนทีปนี้เท่ปังงูไม่ point ก็เรียนนะไม่กุมนะ assumption ก็เรียนนังขลังคนนังสากัยเยตุยท้ายอันนี้อุตส่าห์ให้สากัยเยตุยท้าย increase conflict ละไกละลุงไม่นี่ก็เขาตัวละไกทับมันก็เสียงทั่วนังขลังคนนังเรียนนะนังร้านนั่นเรากะขันก็เรียนนะนังร้านนั่นต้องมากุมก็เรียนนะนังขาริตานนะว่าไม่ตานนะว่าไม่กะขันนะว่าไม่ไก่ฮักไม่ตานแต่ไตหายคงดีด่าตอนนั้นนังกะขันก็เรียนนะปังซาลรับกันกุมมาบัมระปังซาลรับก็กุมมาบัมระกะขันเลยกูขลักเอ้กูห้ามมั่งไม่ตัดตายแล้วกูกังขาปูเรียนนะไก่ฮักไม่ต้องตานขาตานนะสุภาพไม่ปุยสุภาพมีอาตาสุขังที่เกิดนะนังตรงร้านตรงไอ้จอมสันก็เรียนนะนังกะขันเท่ารับไปไหนนังกะไม่ตัดสุไรขังสุปนี่นะกันฟลิกนี่กะตัดสุกสีขังนังสุเท่าไปนี่นะทีนี้ตัวนังไทยไรลนะกัน understand สุไรลนะโอ้ก็ไม่สุมีให้ดีเกสายที่ตัวละไงหลังนี่ไม่ตัวไอ้เจ้าคนนี้นะ it is very very dangerousอันนี้ร้านนั่ตรง assumption ก็เรื่องขัดปูลุงนิ่งไทยเมื่อคนเรียกไม่ตานนะว่ามันจะไทยเมื่อคนเนี่ยให้เดนนะอันนี้ decision ล่าไหมอันนี้ก็ขันไหมอันนี้ก็เมนชั่นไหมอันนี้สามไม่ตัวบ่มีฮะ it is a very dangerous play นั่นไม่เห็นอันนี้ไปนัดเซ็กซี่โลกของกันไหนอันนี้ก็เขา tension hostility อันนี้ก็เขาตีกันอีเท่าปนี่นะไม่กุมนะสู้ไม่กันเขานั่นไม่เห็นอันนี้เซ็กซี่นะไม่สู้โลกของกันไหนไม่กุรินี่กุมสู้กันบุกกุมเท่สรุปไม่ point คือนะ hindrance to growth in understanding ไม่ก็ไม่อันนี้ร้านนั่นตรงไอ้จำสันคือนะอันนี้องค์ขลังก็ละสารับไปกันเขากะขันอันนี้ decision ละอันนี้ตรง on ไอ้จำสันคือ conclusion ก็ให้ดีเกก็ไม่ชัวร์มีอ่ะไม่ชัวร์มีตัวให้ดีเกแต่นะกะลำแต่นังคัดเจนไทยมาคือนะสุดเราไม่ตัวนะเสียงเท่าใดเท่านี่ไม่ตัดได้ทีน่ะไพ่ทีน่ะสุกตัวเราไม่ต้องนี่ทีน่ะสุกังบังเราไม่ต้องgrowth intellectual growth เขาเรียกนะ development ให้ก็ไอ้ที่ให้ไปนะ impact ชุบนี่นะ negative impact ที่ไปนี่นะจะไหนมี point ก็เรียกนะ reinforcement of negative thought patterns อันนี้ก็เขากายมีลัดก็ขันปะไรมีพันครั้ง negative สมัยลัดตุปะไรรับนะนี่ลุงนี่เขา assumption ก็ปะไรเลี้ยงนี่มี negative สมัยก็ไอ้ปะไรเป็นไม่ต้องให้ตัววิจัยคริสต์ที่กี่อันนี้ปิ้งเขาละ fear we have some fear insecure superior kore ra mage tani hai past negative experience nai kore na khalam ko assumption soro na ani hai kum ka mai hori na to bi su da bodi ki
ไม่กันดีให้ไปนะ distorted ใช่ไหมต้องนี่เพลงติ่งถ่ายมั่งไม่ต้องมีเพลงเลยนะอันนี้เจ้าไปไงเขา negative pattern ให้นี่ต้อง society เขาก็น่ากันนิ่งแบบนี้ไม่ต้องหมดดถ่ายมันแบบนี้ไม่ต้องไหนจะไม่ฮะจะไหนไม่ point แต่จัดไม่ point ก็สารนี่มันนะไม่คุ้มนะสุบไงเขา we will be missing opportunities for clarification จง miss สุดที่นั่นสิก็ยังต้องนั่งเรียนนักขันนะว่าไม่ตาขายปุริตานะว่าไม่ตาเตะก็ยังต้องตาละกี่ก็ไทยเจ้าเขาเราไม่ได้ก็ไม่ได้ดวงเดียงนะว่าไม่ขัดเขาก็ไม่ได้สุบไม่กูตัวพิตานสีเจ้าก็ไม่ได้ก็ขันนะว่าไม่กูตัวสีเจ้าก็ไม่ก็น่าสุบว่าไม่กูตัวขังเจ้าตอนสามไม่ตา clarify สุขัง understand สุขังกระมิติที่ตัวอันนี้นายนี่ไม่ชอบตะกี้ก็ขันปราบนังร้านนั้นตรง assumption ก็ได้ conclusion ก็เราโอ้ยก็ไม่ตานไม่ตัวให้ดีแก่ก็ไม่ชอบไม่ตัวให้ดีแก่ตัวท่าclarify สุงามสุดนังมาแค่นั้น miss สุดที่ตัวไม่ที่สุดเราไว้ท่า misunderstanding ให้เนี่ยก็เขาก็ตกติดนะก็นายบางคนเที่ยวนี่ตรงใส่ที่ว่า misunderstanding ไงแต่จนจำนี่ตัวหาไม่ละจำนี่ตัวหามาเกะข้าขาตัว cooperate ส่วนตัวหามาเกะให้เท่ใส่นี่กันดีเขา face แบบนี้ impact on decision making ตัด9 points จะคิวไม่ก็เลยนะ impact on decision ตาวไม่อันนี้ก็ขาลำก็เลยนะassumption คนนั้นเลยนะ decision หลายจ้า it lead to poor choices with negative outcomes ก็ไอ้ไม่เบี้ยตัวขัดจะสู้ตรงก็ไม่สู้ว่าไม่ตัวให้ดีกี่ก็มักก็ไม่ก็น่าตานมักสินี่ก็สู้ตรงดีกี่ก็ไม่ success สุดที่นี่ success ว่าไม่ตัวกุมที่นั่นดีกี่ที่เบี้ยตัวสู้ที่กุมตัวหาเมื่อกี้ก็เหมือนกันเขาอันนี้ตัว choices ตา negative สุด poor choices ก็แล้วก็ตัว outcome ที่ไปนะ negative สุดปะนี่นะไม่ที่สุดเหมือนกันเขาอันนี้กันดีเขาว่า unfair consequences นี่ poor leadership decisions ก็ได้สิ leader นุ่งไว้decision ลาเราว่ามีให้การานะตรง assumption เขาเลยนะ conclusion ก็เรานะ decision ลานะแต่ละทีไม่ผ่านขังอันนี้ข้าจะ understand ชู clarify ชูไรล่ะแต่นะโอเคนังริตานว่ามีให้ได้นังริสาวมีให้ได้นังตรง vision ให้ได้นังตรง goal ให้ได้โอ้ไม่กูดิ่งที่ตัวว้าว this is wonderful amazing แต่ตานสามผมนี่ไม่ชอบขัดเสีย understand ชูกันกระรำมาเรากระนะตรง assumption เขาตัวนี้นะให้ดีเนี่ยให้ปูตานมาไม่นี่ก็ดีก็ไม่ดีก็ชุนุไม่เนี่ยให้นี่ก็มองเราที่มีตัว negative consequences decision ที่อันนี้ลาเราบอกไงตรงนี้10ไม่ต้อง point เขาเลยนะ damaging reputation อันนี้ก็เขานี่อันนี้ให้ being judgmental and unapproachable ก็สว่างปนนี้นะจีอันนี้ก็เขาเล็กเขาไงตัวให้ negative สุดปันเทไม่ก็เลยนะไม่ตัวนี้นะ society ต้อง health ที่กับ view แบบนี้ต้องอันนี้ relationship ไงนี่ต้องหอมเกะนี่ข้าขาตันเจียนี่ต้องหอมเกะจนจำนี่ต้องหอมเกะข้าขาตัน support ชุกรีนี่ต้องหอมเกะไม่ผ่านแต่ negative consequence ปังข้าขาตัน jealous สุดปนี่มาม่าปนี่ hauti ปนี่ก็ไม่นั่นรีก็ไม่ได้หนุ่มไม่ตัวมีจาร์เขาตีระนะอันนี้หอยกันนะถุยตะกันนี่เทไม่ผ่านขังตาอันนี้รีนะอันนี้ไม่ก็ไม่ assumption ก็รีนะกระนั้นตรง assumption makum ก็รีนะกระนั้นตรง makum ก็รีนะขันลำก็คุ้มควงดีเทแต่น่าซาเขารอยก็ขันเขารอยอันนี้ตานปริไทยลัดซาปริตัวไทยไปนะ negative consequence นายบนตรงเทอันนี้ตรง society ก็ทำไมอันนี้ใส่ตัวก็ขันเราเขาไม่ได้อันนี้เลยสุดดันนี่ไม่หาลัดซามาเขาขันลำเขาคอมเมนต์สมเขาขันลำเขาอันนี้ขันได้ตานนะบ่ไม่ลำเขาขันได้สุนนะบ่ไม่ลำเขาอันนี้ร้านตรง conclusion assumption ก็เลยนะ conclusion ก็มักไปดักเขา first let us try to clarify let us try to understand ก็ไม่รู้สึกว่ามีติดตัวบีลำชุนี้ตัวบีขังชุนี้ตัวบีตรงเทียขังชุนี้ตัวไม่เทียบหับตาอะไรคนหับตาไปตั้งจ้ามันหลังตรงไหนนี่เฮ้นังสุวรรณมีแต่ก็มีแต่ consequence ไหนไปนี่ก็ไม่เน้นแต่อันนี้ก็ขาดแต่ก็ติ้วก็ดีเขาไงไปตรงไหนตัวว้าว amazing keep it up I will support you นังสุวรรณมีตัวนี้ไอ้นี่หนูแท้ support สุวรรณนี่แต่น่ะสวยตัวไทยอันนี้ตรง society ให้ไปน่า strong สมัย united สมัยเขาเรียกน่ะลัดไก่ไม่สุวรรณนี่ก็น่ะมีก้อยหา based on rational logic reasons ไม่เข้าใจสุขะอ่ะตรง biasness atong stereotypes past experience เขาเรียกตัวhamang ma
rational logic reason ko komai tama mai sabam ko logic ti jao wow this is true yaar reason is reasonable enough komai so mi ha wow this is good ni if you rationalize it there is something good in it ha ai jeng kori komai subam tong de kom ti tu kum sa khona kinang ra na tong prejudices ra na tong stereotype ra na tong bias sumai tong assumption koritina angkhat panglam ko conclusion gol gi comment sumai latsa mai decision la mai hai goi hai ani society ta su ka si na ba me ti lung ka si na ba me ta mi hai me goi na thai na bam de di ki realize su ka ti lo na sai tang tho angkhang khalam khau nang ra ara na tong assumption kori comment su ma khang latsa ma khang arina tan ma khang react su ma khang ani ra na tong decision la ma khang aniw karam dan na karam laki ani tong society hai kagata understand chuna relationship hai aniw pai na tina bil sul la